สวัสดีค่ะยายโมมาแล้วนะยายโมมาค่ะพร้อมสาระดีๆที่คุณควรรู้ว่าภัยเงียบที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาของคุณ คุณจะไม่รู้และมันจะไม่บอกอาการค่ะว่าคุณจะตาบอดเมื่อไหร่ค่ะยายโมเป็นผู้ป่วยสโตรกที่ไม่มีสาเหตุนะคะแต่เกิดจากความเครียดที่ลูกตาเราเห็นรอบตัวของเราทำให้โมเครียดแล้วส่งผลไปที่สมองนะคะจนเป็นผู้ป่วยสโตรกวันเส้นเลือดสมองตีบในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมานี่เองค่ะกินข้าวอยู่ต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยค่ะเพราะข้าวไหลออกมาเลยค่ะแขนขาขวาซีกขวาหน้าที่โมเป็นเรียบร้อยค่ะไม่มีแรงเลยปากเบี้ยวตาหลับไม่ได้นะคะวันนี้ค่ะโมเจอสิ่งหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพดวงตาสารสกัดเข้มข้นจากตระกูลโกจิเบอร์รี่ทั้งหมดดอกดาวเรืองนะคะคือรูทีนแพ็คค่ะอันนี้เป็นที่โมกินแล้ว2 เม็ดแรกนะคะ2 เม็ดแรกที่โมหลับตาไม่ได้โมเริ่มหลับตาได้พอวันที่2 เม็ดที่4โมเริ่มปากเริ่มกลับคืนจากเส้นประสาทเส้นที่7ถูกทำลายจากสโตรกนะคะข้างในของรูทีนพัทจะเป็นแท็บเล็ต15 เม็ดนะคะเป็นแบบแท็บเล็ตนะทำไมของเราถึงไม่เอาเป็นแบบแคปซูลเพราะโมลองตัวรองแคปซูลหลายตัวแล้วมันจะดูดซึมไม่ดีเท่ากับตัวแท็บเล็ตนะคะของเราจะมีการรับรองจาก CMP SACCP นะคะศัพท์เฉพาะแพทย์ทางเลือกที่เป็นทางสุขภาพจะเป็นวงการของหมอเขาจะรู้กันนะคะโมอยากบอกอย่างนี้ค่ะถ้าเรารักดวงตาคู่นี้มีคุณค่ามากแล้วไม่มีอะไรขายในเชียงกงนะอยากฝากเอาไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจของทุกคนให้รูทีนพัทค่ะดูแลดวงตาคนที่คุณรักและตัวคุณเองวันนี้ดวงตามีคุณค่ามากกว่าเงินที่คุณหามาถ้าวันหนึ่งตาคุณบอดจากการทำงานหรือการเมื่อยล้าจากตามากๆแล้วส่งผลทำให้คุณตาบอดนั่นคุณจะเสียใจมากเพราะคุณจะไม่มีดวงตาคู่ที่2ให้คุณได้ทำงานต่อไปลองคิดดูนะคะถ้าตาบอดคุณก็ไม่สามารถทำงานได้จริงไหมวันนี้เยโมอยากฝากเอาไว้สิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้จำเป็นต้องเชื่อแต่โมเป็นผู้ป่วยจริงนะคะโมอยากฝากเอาไว้ให้ทุกคนลองทานและลองติดต่อดูค่ะดูนะบ๊ายบายค่ะ